ที่ได้คุยกับแพทเนี่ยเรารู้สึกว่าบ้านหลังนี้มันมีความน่าสนใจตรงที่จากบ้านเดิมซึ่งสมาชิกก็อยู่กันแค่ไม่กี่คนนะแต่พอหลังจากสร้างใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามันเป็นบ้านที่ทำให้สมาชิกทุกคนเนี่ยกลับมาอยู่รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งรู้สึกว่าเราเห็นถึงความอบอุ่นแล้วก็เราว่ามันเป็นหนึ่งในผลลัพธ์ที่สาวเล็กเนี่ยน่าจะแบบภูมิใจมากๆเลยนะฮะแต่ให้แพทเล่าย้อนถึงวันแรกหรือว่าจุดเริ่มต้นก่อนดีกว่าครับว่าไปไงมาไงถึงมาดีไซน์บ้านหลังนี้ได้ครับจริงๆจุดเริ่มต้นมันเป็นบ้านที่คุณพ่อเนี่ยอยู่บ้านหลังแรกที่สร้างขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนาะเมื่อประมาณแบบ40 ปีที่แล้วบ้านแบบ75 ตารางวาอยู่กันสมาชิกพ่อแม่แล้วก็ลูก3 คนอย่างเงี้ยก็อยู่มาเรื่อยๆเนาะแล้วก็สุดท้ายพอครอบครัวมันขยายขึ้นโตขึ้นลูกๆก็เริ่มแยกย้ายออกลูกชายคนโตคุณนัทเนี่ยเขาก็มีครอบครัวอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มอยากได้ต้องการพื้นที่สเปซของตัวเองกลายเป็นว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ยังอยู่หลังนี้อยู่แค่2 คนแล้วใช่ไหมใช่สุดท้ายมันเหลืออยู่2 คนแล้วทีเนี้ยลูกๆเนี่ย3 คนเริ่มกระจายออกไปอยู่ที่อื่นแต่ทีเนี้ยบ้านมันอยู่ไปเนาะถนนข้างนอกมันก็เริ่มสูงขึ้นก็เกิดจากการถมที่หรืออะไรเงี้ยของการปรับปรุงเมืองอะไรเงี้ยเกิดขึ้นตอนฝนตกหรืออะไรเงี้ยน้ำมันก็ไหลย้อนกลับเข้ามาในบ้านคุณพ่อต้องมาจัดการนั่นนู่นนี่เองอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนมีวันหนึ่งที่คุณพ่อเขาต้องโทรเรียกคุณนัทเนี่ยกลับมาช่วยดูเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาเริ่มคิดแล้วว่าบ้านเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วเขาอยากที่จะแบบพาครอบครัวกลับมาอยู่ด้วยกันเพราะคุณนัทก็เริ่มมีลูกคนแรกแล้วณตอนนั้นอะไรเงี้ยครับซึ่งคุณนัทก็คือเหมือนเป็นลูกชายคนโตสุดเลยใช่ไหมเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านก็คือเป็นลูกชายคนเล็กแล้วก็มีพี่สาวอีก2 คนครับคุณนัทก็เลยคิดว่าควรจะกลับมาแล้วก็มาอยู่รวมกับพ่อแม่แล้วก็เป็นการช่วยดูแลพ่อแม่ไปด้วยนะใช่แต่งั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่าจะกลับมาอยู่ด้วยเนี่ยบ้านเดิมมันน่าจะเล็กเกินไปใช่ไหมใช่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาทำไว้สำหรับอยู่แค่5 คนเลยใช่ไหมแล้วก็ทีเนี้ยตอนนี้มันกลายเป็น8 คนบ้านมันสเกลมันเริ่มขยายเพิ่มขึ้นความต้องการในการใช้สอยมันก็เยอะขึ้นโจทย์ที่เขาต้องการเนี่ยมันก็เลยเพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยมันมีแค่บ้าน3 ห้องนอนในยุคแบบ40 ปีที่แล้ว2 ชั้นมา2 ชั้นประมาณแบบ300 ตารางเมตรอะไรเงี้ยมั้งบ้านกลายเป็น5 ห้องนอนแต่ว่า5 ห้องนอนแต่อยู่กัน8 คนอะไรเงี้ยจาก5 คนกลายเป็น8 คนซึ่งถ้าเกิดพื้นที่75 ตารางวาเนี่ยคงต้องขึ้นไปสัก 3-4 ชั้นเลยใช่มันก็ลิมิตกันที่3 ชั้นเนาะในเรื่องของเซตแบ็กเรื่องของบันไดหนีไฟเนี่ยครับมันก็เลยออกมาโจทย์ที่หนักตรงนี้เมื่อกี้ตอนที่ขับเข้ามาก็จะเห็นบ้านหลังนี้ก็ค่อนข้างจะสูงกว่าเพื่อนบ้านเลยนะทีนี้เราพูดถึงเรื่องบริบทบ้างครับว่าแล้วแพทคิดว่าพอมันต้องเป็นบ้าน3 ชั้นท่ามกลางเพื่อนบ้านเรามองเรื่องบริบทหรือว่ารูปทรงรูปร่างฟอร์มมันเป็นไงบ้างคือพอมันเริ่มจะใช้พื้นที่เต็มเนื้อที่อะไรเงี้ยเนาะมันกลายเป็นว่ามันเริ่มใกล้เข้ากับถนนของชุมชนในซอยซึ่งเป็นซอยเล็กนี่แหละความสัมพันธ์กับชุมชนที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยมองว่าหน้าบ้านหันไปทิศใต้ร้อนด้วยแหละตอนกลางวันความสัมพันธ์เนี่ยเราก็ไม่อยากให้คนข้างนอกมองเข้ามาเห็นแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องการทั้งลมทั้งแสงแล้วก็มุมมองอยู่เหมือนเดิมมันก็เลยเกิดวิธีการที่ว่าเราใช้เป็นแผ่นสไลด์เนาะแยกออกมาเป็นแผ่นๆเป็นเลเยอร์ 3-4 เลเยอร์พวกนี้แล้วช่องว่างระหว่างแผ่นเนี่ยมันคือช่องว่างที่เราปล่อยให้แสงลมแล้วก็มุมมองเนี่ยทะลุผ่านเข้าออกนะตรงนั้นมันเลยเกิดเป็นวิธีการเรียกว่าระบบของการใช้รูปทรงเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้ข้างนอกเนี่ยมองเห็นเป็นเรียกว่าไม่มีช่องเปิดเลยด้านหน้าดูเหมือนทึบมากเหมือนทึบหมดเลยแต่ทีเนี้ยมันเล่นเรื่องเลเยอร์มันได้เรื่องแสงและเงาเพราะมันมีเลเยอร์เนาะมันเปลี่ยนพระอาทิตย์มันเคลื่อนผ่านในทางทิศใต้เนี่ยมันแดดมันก็จะหมุนเงามันก็จะหมุนตามบ้านรูปทรงมันก็เริ่มไดนามิกแต่ทีเนี้ยเรามาเปิดเอาข้างๆทั้ง2 ข้างเรียกว่าจะเกือบ 100% อ่ะก็คือเรียกว่าให้เปิดให้เยอะที่สุดที่ด้านข้างแล้วปิดด้านหน้าให้ทึบที่สุดมันก็เลยออกมาเป็นลักษณะนี้อย่างจุดที่แพทบอกถือว่าน่าสนใจมากเพราะตอนที่เราดูด้านหน้าหรือดูรูปด้านตามรูปภาพที่แพทส่งมาข้างหน้าก็คือจะมีความทึบเลยใช่ถ้าไม่มีแสงเงาเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเป็นขาวกลืนเหมือนเป็นแบบระนาบเดียวเลยนะแต่พอมันมีแสงเงาปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นมีมิติขึ้นมาแล้วว่ามันเป็นเหมือนแผ่นที่มันซ้อนกันอยู่แล้วแสงเงาก็เปลี่ยนไปตามช่วงเวลาของวันด้วยใช่แล้วก็เปลี่ยนไปตามฤดูแล้วก็เปลี่ยนไปตามสีของแสงด้วยคือเหมือนกับว่ากลางวันสุดเนี่ยมันก็จะขาวเนาะแต่พอเวลาแบบมันเริ่มส้มตามสีของพระอาทิตย์เนี่ย
มันก็ไลฟ์มาบนผนังนี่ใช่แล้วมันก็จะมีช่วง blue hour อยู่ช่วงนึงสัก10 นาทีอะไรเงี้ยตอนก่อนจะมืดสนิทอะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสีของสภาพแวดล้อมครับมันมีจุดนึงที่เราสนใจแพทบอกว่าดูจากภายนอกอ่ะมันทึบมากดูเหมือนกับว่าแสงลมจะเข้ายังไงวะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาอยู่จริงๆทั้งจากเจ้าของบ้านเองหรือแบบในแง่การดีไซน์อ่ะจริงๆมันเป็นบ้านที่ไม่มืดเลยนะใช่ไม่มืดเลยเพราะว่ามันรับแสงตลอดทั้งวันอยู่แล้วฝั่งด้านข้างบ้านเนี่ยมันมีช่องแสงมีช่องเปิดเต็มหมดเลยโดยเฉพาะจุดที่เรายืนอยู่นี้เนี่ยคือแพททำเป็นโถงสูงขึ้นไปเลยแล้วก็จะเห็นว่าช่องแสงเนี่ยมันไล่ขึ้นไปหลายส่วนแล้วก็ได้แสงเข้ามาบ้านเยอะมากแล้วทีนี้การที่แพทเลือกใช้เป็นโทนสีขาวหรือไม่ได้มีการใช้วัสดุอื่นมากรุบปิดผิวอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นแง่มุมในเรื่องของสไตล์ยังไงบ้างครับสไตล์จริงๆมันเป็นเรื่องของการใช้วัสดุมากกว่าเพราะว่าเรามองว่าช่างไทยอ่ะเขาถนัดกับงานฉาบเรียบทาสีแล้วก็อีกเรื่องนึงคือมันซ่อมง่ายช่างเข้ามาก็แบบรู้แล้วว่าต้องทำยังไงต่อครับทีนี้การจัดการกับไอ้ระนาบที่มันเป็นแบบผืนใหญ่ๆแบบเนี้ยที่มันยังคงความเรียบอยู่หรือว่าถามเผื่อถึงเรื่องของพวกรอยแตกร้าวต่างๆในอนาคตรวมไปถึงการใช้สีขาวด้วยหลายคนก็จะกังวลนะเช่นฝนตกมันมีคราบโดนนี่ไหมอะไรเงี้ยพวกนี้แพทมีคิดไว้ยังไงบ้างครับโอเคฝุ่นที่มันเกิดขึ้นบนคราบผนังอะไรพวกนี้จริงๆมันเกิดจากการที่น้ำมันฉะฝุ่นจากข้างบนลงมาข้างล่างวิธีป้องกันมันคือเหมือนกับว่าทำยังไงให้น้ำเนี่ยฉะฝุ่นกลับเข้ามาข้างหลังมากกว่าจะออกไปข้างหน้าอะไรเงี้ยเหมือนอยู่ด้านหลังของตัวฟินนี่แทนใช่แล้วก็วิธีฉาบหรือว่าอะไรพวกนี้คือจริงๆแล้วมันต้องฉาบครั้งเดียวช่างตอนที่เขาตั้งฉาบอะไรเงี้ยเขาต้องใช้หลายคนหน่อย 2-3 คนฉาบขึ้นไปพร้อมกันเพื่อที่ว่าผนังมันจะได้เรียบพร้อมๆกันอะไรเงี้ยปูนมันจะได้แห้งตัวพร้อมกันครับอย่างเมื่อกี้ที่แพทบอกว่าน้ำเข้ามาด้านหลังก็คือจริงๆขอบพาราเปตข้างบนอ่ะก็คือเอาตั้งสโลปให้ไหลย้อนกลับมาเลยใช่ยิ่งเยอะยิ่งดีสโลปมันก็จะไม่ไหลย้อนกลับออกมาข้างหน้าครับแล้วอย่างการที่ลักษณะของตัวแผงแต่ละแผงนี่มันซ้อนกันแบบนี้มันจะเกิดช่องว่างเหมือนกันมันมีเรื่องต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นเรื่องของนกหรืออะไรแบบนี้ไหมฮะนกไม่กังวลเลยนกเพราะว่ามันไม่มีชายคาเนาะมันไม่มีชายคาอยู่ข้างบนนกเขาไม่มาอยู่แล้วส่วนมากต้องเย็นต้องเย็นต้องมีชายคาให้เขาอยู่แล้วก็ฝุ่นอะไรพวกนี้คือข้างบนระหว่างช่องว่างมันเป็นกัตเตอร์ของมันอยู่แหละกัตเตอร์แล้วเพราะฉะนั้นน้ำมันก็ไหลทำความสะอาดได้ข้างบนมันเป็นหลังคาก็คือออกมาทำความสะอาดได้หมดเลยครับทีนี้พอเห็นว่ารูปด้านโดยรอบเนี่ยมันดูแบบค่อนข้างคลีนทีเดียวเลยเรื่องของพวกงานเซอร์วิสต่างๆเนี่ยมันจัดการยังไงฮะคือในเชิง planning เนี่ยคือมันจริงๆแล้วมันจะแบ่งออกเป็น3เลเยอร์ด้านหน้าตรงกลางแล้วก็ข้างหลังแต่ทีนี้มันจะมีหลังบ้านแบบชัดเจนพอเวลาแบ่งหน้าบ้านกับหลังบ้านอย่างเงี้ยเนาะการที่จะทำให้หน้าบ้านมันคลีนที่สุดเนี่ยมันกลายเป็นว่างานระบบทุกอย่างต้องถูกดึงไปไว้ข้างหลังให้หมดท่อเทอร์อะไรพวกเนี้ยท่อน้ำทิ้งท่อน้ำดีขึ้นลงอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ระบายอากาศก็ออกข้างหลังCDU ของแอร์ก็จะไปออกข้างหลังทั้งหมดใช่ทุกอย่างก็ถูกเก็บไปข้างหลังทั้งหมดเพื่อให้ข้างหน้าเนี่ยเรียบที่สุดครับต่อจากเรื่อง exterior ภายนอกในภาพรวมนะครับก็ให้แพทเจาะถึงพื้นที่ด้านหน้านิดนึงทั้งการดีไซน์ตัวประตูทางเข้าเล็กสำหรับคนเดินเข้าได้ใช่ไหมครับแล้วก็พื้นที่ของที่จอดรถเหมือนดีไซน์เป็นชัตเตอร์ดอร์ใช่ก็คือด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นที่จอดรถจอดได้4คันเนาะตรงกลางเป็นประตูคนเดินเข้าพาคนเข้ามาในบ้านด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นสวนที่เป็นขอบต้นไม้เนี่ยวางไว้ต้นไม้ไว้1ต้นเพื่อให้มันสร้างเงาทาบลงมาบนที่ผนังสีขาวแล้วก็จากข้างในบ้านเนี่ยก็จะมีมุมมองที่มองไปด้านนอกบ้านเห็นเป็นพื้นที่สีเขียวเหมือนกันครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ขอดจุดเดียวในบ้านนี้เลยใช่เพราะว่าก็เลือกเป็นซิลเวอร์โอ๊คใช่เพราะว่าตัวบ้านน่ะก็คือสร้างเต็มพื้นที่แล้วจงใจเหลือพื้นที่ช่องนี้ไว้สำหรับเป็นพื้นที่สีเขียวซึ่งเมื่อกี้อย่างที่แพทบอกก็คือเวลานั่งบริเวณไดนิ่งมองไปเห็นได้แล้วก็คนที่เดินเข้าประตูบ้านมาเนี่ยก็จะมีช่องที่สามารถมองเห็นได้ด้วยเนาะเหมือนจะบอกเป็นเวลคัมคอร์ทก็ได้โอเคครับก็เดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราเข้ามาดูพื้นที่ส่วนในบ้านกันต่อครับกี้ที่เราคุยกันตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ไดนิ่งแต่เดี๋ยวพาทุกคนย้อนกลับมาดูนิดนึงว่าเวลาเราเข้าบ้านมาหลักจากประตูรั้วเลยเนี่ยก็จะ
ตรงมาผ่านประตูนี้ก่อนใช่ก็จะเป็นโถงโฟเย่แล้วก็มีตู้รองเท้าทุกคนก็จะแบบถอดรองเท้าใส่รองเท้ากันตรงนี้ก่อนครับเข้ามาด้านซ้ายก็จะเป็นพื้นที่ living ด้านขวาก็จะเป็นพื้นที่ dining ครับแล้วก็โถงตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่มันเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันจริงๆตอนแรกใน process แรกเราคิดตรงนี้กันก่อนเลยซะด้วยซ้ำว่าโถงอันเนี้ยมันจะสูงขึ้นไป3ชั้นที่มันจะสามารถเชื่อมฟังก์ชันแล้วก็การใช้สอยของทั้งบ้านเข้าด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแบบอยู่ข้างบนแล้วจะเรียกกินข้าวก็สามารถเรียกได้จากตรงนี้หรือว่าใครจะอยู่ตรงไหนก็เหมือนยังพอรับรู้ได้ถึงว่าใครทำอะไรอยู่ตรงไหนของบ้านแต่ก็ยังมีเป็นลักษณะที่ว่ามันก็ยังมีพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนอยู่ในบ้านอยู่แพทก็มองไว้ว่ามันเป็นเหมือนใจกลางหลักของบ้านเลยเหมือนกันนะแล้วก็เป็นสเปซที่มีความสำคัญมากๆใช่ถ้าย้อนกลับไปถึงภาพ conceptual design ที่แพทเปิดให้เราดูมันก็จะเห็นถึงการเชื่อมโยงกันของแต่ละครอบครัวภายในบ้านใช่ก็คือเราจะวางอันนั้นก่อนรูป conceptual drawing เนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นสื่อกลางที่จะอธิบายความคิดอันเนี้ยออกมาตั้งแต่แรกทีนี้ในจุดตรงนี้ที่มันเป็นพื้นที่สำคัญมากๆก็คือแพทตั้งใจให้เป็น dining เนอะใช่อย่างถ้าเป็นบางบ้านเองพื้นที่ส่วนที่มันเป็นดับเบิลวอลลุ่มหรือเป็นอย่างนี้อันนี้จะบอกเป็นทริปเปิลก็ได้ใช่บางคนอาจจะเลือกเป็นลิฟวิ่งแทนอะไรอันนี้คืออยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกให้เป็นพื้นที่ดิเนิ่งสิ่งที่เรารู้สึกเนาะคือเหมือนกับว่าคนไทยแอคทิวิตี้ของคนในครอบครัวหลักๆคือกินข้าวพอเวลาที่จะมาอยู่รวมกันคือใช้เวลากินข้าวด้วยกันไม่ว่าวันธรรมดาหรือว่าเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็ตามอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นเหมือนใจกลางของบ้านครับแล้วก็จะเป็นดิเนิ่งที่อย่างที่เราเห็นไปตอนแรกเนี่ยว่าสามารถเปิดบานเลื่อนเชื่อมต่อไปส่วนได้หรือตรงนี้เองก็เปิดได้เหมือนกันใช่ก็มีเรื่องของการถ่ายเท ventilation ด้วยใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ventilation เนี่ยเรื่องลมอะไรเงี้ยเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าลมมาทางทิศใต้กับทิศเหนือสลับกันหรืออะไรเงี้ยแต่บ้านหลังเนี้ยเปิดตะวันออกและตะวันตกแทนซึ่งหลักการของลมมันเป็นของไหลเนาะขอให้เขามีทางเข้าและทางออกทีนี้ลมจะเข้าและออกได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องบังคับว่าหันไปหาทิศนั้นโดยเฉพาะก็จะเกิด cross ventilation เกิดขึ้นอย่างอันนี้ที่มองดูก็ถ้าเราเห็นต้นไม้เคลื่อนไหวอยู่เนี่ยก็คือจะเห็นว่ามันก็มีลมที่ไหลผ่านโฟลว์อยู่ใช่ครับทีนี้นอกเหนือจากฟังก์ชันของ dining แล้วเนี่ยมันมีอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือเป็นพื้นที่ใต้บันไดที่มันเหมือนมีการยกเป็นแพลตฟอร์มนิดนึงพื้นที่ของเด็กๆเล่นตรงนี้ได้เพราะว่าอย่างแก๊ปก็จะรู้ว่าแก๊ปมีลูกเนาะเด็กๆเขาก็ไม่อยู่นิ่งๆหรอกเขาก็อยากแบบขึ้นลงแบบอยู่โต๊ะกินข้าวบ้างหรือว่าอยู่ใกล้ๆแต่เขาขอให้อยู่ใกล้ๆแหละพอมันมีพื้นที่ทุกอย่างอยู่ใกล้ๆรวมๆกันอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวเกิดขึ้นครับก็เป็นพื้นที่ที่แบบเอามา gathering รวมกันได้ใช่แล้วก็อย่างเมื่อกี้ก็เห็นแพทคุยกับเจ้าของบ้านเขาก็บอกเขาได้มาใช้งานจริงๆใช่เขากลายเป็นพื้นที่ที่เขาชอบใช้ที่สุดเขาแบบมานั่งอยู่ตรงนี้ครับก็คืออันนี้คือสามารถนั่งเหมือนนั่งอย่างนี้ได้เลยใช่นั่งได้เลยแล้วก็ลูกๆก็เล่นอะไรไปใช่ครับก็เป็นการใช้พื้นที่ใต้บันไดให้เกิดประโยชน์ด้วยครับโอเคจริงๆสเปซตรงนี้เนี่ยกับในส่วนของโถงบันไดเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีนึงแล้วกันนะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะให้แพทพาไปดูมุมของ living ก่อนครับตอนนี้เราเดินมาอีกฝั่งนึงนะครับซึ่งเมื่อกี้แพทบอกแล้วว่าเป็นพื้นที่ของ living ให้แพทเล่านิดนึงครับว่าดีไซน์ตรงนี้ไว้ยังไงเพราะว่าพอเรามามุมนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆมันเชื่อมโยงถึงด้านบนเหมือนกันใช่แล้วก็เป็น triple เหมือนกันเลยใช่มันเป็น triple เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้มันเหมือนเป็นสะพานเชื่อมตรงกลางมากกว่าที่มันเป็นตัวเชื่อมบันได2ตัวเข้าด้วยกันเนาะตรงนี้มันจะเป็น living ที่มันจะต่อออกไปที่ระเบียงแล้วก็บ่อปลาทางนู้นแล้วก็ตรงนี้มันก็จะเป็นมุมที่ไว้ดูทีวีแล้วก็มีโซฟาแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นห้องนอนคุณพ่อกับห้องครัวแล้วห้องน้ำอะไรเงี้ยที่หมอว่ามันเป็น3เลเยอร์จากข้างหน้าเข้าไปข้างในครับแล้วอย่างพื้นที่ด้านนอกตรงนี้ฮะจริงมันจะเป็นมุมโปรดของคุณพ่อคุณแม่หรือของใครอะไรยังไงไหมของคุณพ่อมากกว่าจริงๆเด็กๆเขาก็ออกไปนั่งกับคุณปู่เขาด้วยอะไรเงี้ยมันก็แบบไปนั่งดูปลานั่งข้างนอกอะไรเงี้ยครับเหมือนกันแล้วก็จริงๆแล้วแกนนี้มันจะกลายเป็นแกนที่มันเชื่อมระเบียง living dining เนี่ยออกไปในแนวนอนที่มันจะเป็นพื้นที่โล่งถึงกันหมดมันจะกลายเป็นบ้านเนี่ยตรงแกนตรงกลางเนี่ยมันจะเป็น3มิติที่มันเป็นก้อนที่มันแบบโล่งแล้วก็เชื่อมต่อกันแล้วก็ส่วนพื้นที่ที่มันเป็น private เนี่ยมันก็จะถูกซุกออกไปอยู่ในพ็อกเก็ตเล็กๆของเขาไป
ถ้ามองอย่างที่แพทบอกก็คือเหมือนพื้นที่ private อ่ะเหมือนอยู่ตามขอบนอกใช่ไหมใช่แล้วตรงกลางก็เหมือนเราควานให้มันกลวงให้มองเห็นกันได้หมดที่โล่งตรงกลางเป็นตัวเชื่อมทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วตัวนี้มันจะเป็นตัวแกนแล้วเป็นตัวบอกว่าคีย์ของโปรเจกต์เนี้ยจุดสำคัญหลักๆของโปรเจกต์เนี้ยมันคืออะไรแล้วมันจะเป็นตัวเล่าเรื่องของครอบครัวเข้าไปด้วยว่าเขาอยู่กันยังไงครับซึ่งอย่างเราจินตนาการเร็วๆไวๆก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกจากห้องที่อยู่โดยรอบปุ๊บมาเนี่ยคุณก็จะมาเจอพื้นที่ส่วนกลางที่มองเห็นกันได้หมดเลยนะใช่มากกว่านั้นคุณจะเห็นว่าคนอื่นในบ้านอยู่ยังไงกันและทำอะไรกันอยู่นั่นคือความสัมพันธ์ของคนในบ้านครับถือว่า Space ดีไซน์มาได้น่าสนใจเลยนะฮะขอบคุณครับโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นบนกันต่อครับตอนนี้เราก็จะเดินขึ้นไปชั้น2นะครับแต่ว่าก่อนขึ้นไปเนี่ยขอหยุดคุยเรื่องบันไดนิดนึงเพราะว่าถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่มันก็เป็นไฮไลท์ของบ้านเหมือนกันให้แพทพูดถึงทั้งเรื่องโครงสร้างแล้วก็ดีไซน์ของบันไดนะครับโครงสร้างเนี่ยแม่บันไดมันจะเป็นเหล็กแล้วก็ยื่นออกมาจากผนังเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเราต้องฝังโครงสร้างเนี่ยเข้าไปในที่ผนังก่อนเพื่อที่จะสามารถรับโมเมนต์ที่มันออกมาจากผนังได้เนาะแล้วก็เชื่อมต่อมันกันขึ้นไปข้างบนแล้วก็กรุผิวด้วยไม้ทั้งข้างบนและข้างล่างเพราะว่าความเป็นบันได3มิติอันนี้เนี่ยมันต้องเห็นได้จากทางข้างบนแล้วก็ข้างล่างจะเห็นว่าแบบใต้ชั้นพักบันไดเนี่ยเราก็ยังกรุไม้เข้าไปด้วยครับคืออย่างบางที่เองอาจจะเลือกทำบันไดให้มันแบบมีความบางๆหรือแบบดูโปร่งๆนะแต่แพทเลือกทำให้มันมีความเป็นกล่องพอสมควรเหมือนกันนะคืออยากให้มันเป็นแมสเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่อยากให้มันดูเป็นแมสแล้วก็เข้ากับความที่มันเป็นแมสเป็นก้อนเนี่ยของตัวบ้านด้วยกลุ่มลูกตั้งลูกนอนเนี่ยด้วยไม้จริงไปครับแล้วก็ราวกันตกก็ใช้เหล็กกลุ่มกับกระจกที่ต้องกลุ่มกระจกเข้าไปด้วยเนี่ยเพราะว่ามีเด็กอะไรเงี้ยครับซึ่งจากมุมนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าบันไดจาก1ขึ้น2เนี่ยมันก็จะเป็นบันไดที่อยู่ทางฝั่งเหมือนเป็นปีกทางขวาของบ้านเสร็จแล้วพอเราขึ้นไปปุ๊บก็จะเจอชั้น2แล้วบันไดจาก2ไป3ก็จะเป็นปีกหนึ่งครับอย่างตอนที่คิดบันไดลักษณะนี้เนี่ยที่แบบมันไม่ได้อยู่ในจุดเดียวกันเลยฮะในแง่ของการที่บางคนอาจจะรู้สึกถึงมันจะเปลืองพื้นที่ไหมหรือว่าในแง่ของการใช้งานเนี้ยแพทคิดว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคือมันถูกคิดเป็นก้อนเดียวกันเพราะฉะนั้นมันถูกแพลนมาแล้วว่าฝั่งนี้มันจะขึ้นฝั่งนี้อีกอันนึงก็จะขึ้นอีกฝั่งนึงแล้วมันเชื่อมลงไปกับพื้นที่ข้างล่างที่มันเป็นโซฟาโต๊ะกินข้าวอย่างเงี้ยครับคือมันเหมือนแบบถูกคิดจากลูกตัดแล้วมองเข้ามาทีเนี้ยองค์ประกอบทุกอย่างมันจะถูกเหมือนใช้ที่ว่างในที่ต่างๆที่มันไม่ทับกันอะไรเงี้ยคืออาจจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจนิดนึงว่ารูปตัดก็คือสมมติว่าถ้าเกิดเราตัดแนวประมาณนี้แล้วเรามองเข้ามาก็จะเห็นบันไดจากฝั่งนี้ที่เป็นเส้นปุ๊บเป็นตัว B ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ไปต่อซิกแซกไปงั้นต่อไปซึ่งถ้ามองในแง่อาจจะเป็นเรื่องของความงามในเชิงสถาปัตยกรรมหรือว่าสเปซที่เวลาคนเข้ามาใช้งานเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่ามีความโฟล์หรือมีมิติที่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะเคลื่อนไหวรู้สึกเป็นไดนามิกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ครับมันมีเรื่องของการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของคนในบ้านที่แพทคิดขึ้นมาอีกใช่มันคือหน้าต่างข้างในบ้านนอกจากพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกัน3ชั้นแล้วเนี่ยจุดที่มันเป็นห้องนอนที่มันอยู่เลเยอร์ข้างหลังเนาะมันถูกเชื่อมด้วยหน้าต่างอันนี้ที่มันอยู่ภายในเหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันเปิดออกมาได้นะเปิดออกมาแล้วก็เหมือนกับว่าชะโงกหน้าออกมาดูว่าใครทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแล้วข้างในมันก็จะเป็นห้องนอนแล้วครับซึ่งตำแหน่งนี้คือห้องนอนของคุณแม่ป่ะหรือว่าใช่แล้วก็ข้างบนมีอีก1จุดด้วยใช่อันนั้นคือทำเผื่อไว้เป็นห้องนอนของเด็กๆในอนาคตครับก็จะเห็นว่ามันเป็นหน้าต่างภายในนะครับที่สามารถชะโงกหน้าแล้วก็ลงมาเห็นได้เกิดสมมติว่าเรามากินข้าวกันนะอะไรอย่างนี้ใช่ก็สามารถทักทายพูดคุยได้เลยจุดต่อไปที่อยากถามคือเรื่องของ lighting ฮะตรงนี้เมื่อกี้คือแพทก็เล่าให้เราฟังว่ามันใช้ไฟน้อยมากเลยแต่ถ้ามองขึ้นไปด้านบนก็ไม่มีดาวไลท์เลยใช่แล้วครับคือเหมือนกับว่าพอมันเป็น triple volume เนาะมันเปลี่ยนหลอดไฟไม่ได้ถ้าจะเปลี่ยนหลอดไฟข้างบนมันต้องเอาตั้งนั่งร้านขึ้นมาอะไรเงี้ยก็เลยเลือกเป็นไฟที่ติดผนังแต่ไฟที่ติดผนังเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันต้องส่องสว่างพอที่มันจะส่องขึ้นไปข้างบนและข้างล่างทำให้สเปซที่ว่างเนี่ยที่มันเป็น3ชั้นเนี่ยสว่างได้หมดอย่างเงี้ยก็เลยเลือกโคมไฟที่มันมาติดผนังตรงนี้
ไปแล้วมันต้องสวยพอด้วยที่มันเหมือนเพราะว่ามันเป็นตัวมันโชว์ออกมาข้างนอกเนาะมันไม่ได้ซ่อนตัวโคมมันเข้าไปอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ที่เราเห็นคือแพทติดแค่4จุดตรงนี้แล้วก็2จุดข้างบนใช่ซึ่งจริงแค่นี้เลยก็เพียงพอแล้วเพียงพอแล้วเพราะว่าดวงโคมเนี่ยมันสว่างพอที่มันจะให้แสงสว่างได้ทั้งพื้นที่อยู่แล้วต้องบอกว่านี่ตรงนี้มันก็มีบันไดอะไรด้วยนะถือว่านี่ตอนกลางคืนก็อาจจะนิดความสว่างพอสมควรใช่แล้วก็พวกบันไดเนี่ยก็คือฝังไฟไว้ที่ข้างบันไดอยู่แล้วตามขั้นเราก็อยากให้พูดเรื่องช่องแสงเหมือนกันนะครับที่อยู่บริเวณชั้น2ตรงนี้เนาะมันต่อเนื่องมาเลยอันนี้แพทเองก็มีติดม่านไว้ด้วยใช่ไหมฮะใช่ม่านข้างบนเนี่ยก็คือใช้เป็นมอเตอร์ไว้เพราะว่ามันต้องเลือกได้เนาะว่ามันจะเลือกเปิดหรือเลือกปิดทีเนี้ยตอนอันนี้มันรับแสงเช้าเข้ามาเต็มๆเนาะในทิศตะวันออกแล้วมันก็จะสร้างเงาเข้ามาในสเปซข้างในแต่ว่าในวันที่ต้องการจะใช้พื้นที่เนี่ยถ้ามันร้อนเกินไปมันก็ต้องมีม่านมาช่วยครับแต่ตอนบ่ายยังไงพื้นที่ตรงนี้คือมันล่มเลยใช้งานได้ยาวๆเลยตั้งแต่10 โมงไป10 โมง 11 โมงตรงนี้มันจะล่มหมดแล้วเพราะว่าผนังหน้าบ้านเนี่ยก็จะบังให้หมดเลยโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2ต่อครับตอนนี้ก็เดินขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีพื้นที่เป็นเหมือนคอริดอร์แล้วก็จะเป็นโซนที่แบบเรียกว่าเป็นแบบมัลติเพอร์โพสอย่างนี้ได้ไหมฮะมันจะโตตามอายุเด็กแหละผมว่าเหมือนกับว่าตอนนี้ก็คือพื้นที่เล่นเขาแต่ถ้าเกิดมันโตขึ้นมาแล้วมันจะเป็นอะไรต่อเจ้าของบ้านและก็สมาชิกในบ้านเขาก็จะได้คิดร่วมกันว่าเขาจะใช้ยังไงเดี๋ยวอาจจะเป็นแบบ Family Room อะไรแบบนี้ก็ได้ครับแต่จุดที่น่าสนใจของตรงนี้ก็คือมันเป็นอย่างที่แพทบอกเลยคือเป็นสะพานแล้วก็มองเห็น2ฝั่งตรงนั้นก็คือจะเป็นกินข้าวตรงนี้มองไปก็คือเป็น living sofa ครับแล้วก็มันก็ยังเป็นการเชื่อมโยงเนี่ยในแนวตั้งได้ด้วยมองไปเห็นแบบกว้างๆได้เลยนะครับโดยที่บันไดมันจะเป็นตัวนำสายตาขึ้นมาจากชั้น1ขึ้นมาชั้น2แล้วก็พออยู่ชั้น2ปุ๊บมันก็จะพาสายตาเนี่ยขึ้นไปชั้น3แล้วก็อย่างดีเทลอย่างที่บอกไว้พอบันไดมันเป็น3มิติมากๆเนี่ยมันก็ต้องมองเห็นจากข้างล่างได้ด้วยเหมือนกันครับทีนี้บนชั้น2เนี่ยหลักๆคือจะมี2ห้องใช่ไหมครับใช่ครับห้องด้านนี้นี่เป็นห้องอะไรนะครับห้องนอนของคุณแม่เขาจะแชร์กับลูกสาวอีกคนนึงด้วยว่าแชร์ห้องน้ำและห้องแต่งตัวรวมกันแต่ว่าพอเป็นเตียงเนี่ยก็จะแยกกันคนละปีครับแล้วก็อีก1ห้องก็คือห้องนี้ครับก็คือเป็นห้อง master bedroom อีกห้องนึงที่บอกว่าเป็นห้องของคุณนัทเนี่ยก็คือมันจะมีห้องนอน walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำอยู่ในตัวแล้วก็แต่ตอนนี้เด็กๆเขาก็ยังนอนอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ยังใช้อยู่กับในห้องนี้อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะเชื่อมต่อกับพื้นที่ข้างหน้าตรงนี้ที่เป็นพื้นที่ของเขาครับจริงๆก็คือเด็กอาจจะเล่นมุมนี้กันก่อนก็ได้นะแล้วค่อยๆเข้าไปนอนด้านในอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับห้องนอนนี่คือจริงๆข้างหน้ามันก็จะไม่มีช่องแสงใช่ก็คือเหมือนกับว่าห้องนอนเนี่ยมันมุมมองมันก็เปิดออกข้างๆไปอะไรเงี้ยเรื่องของความ privacy เนาะมันก็จะไม่มีมุมมองจากถนนข้างหน้ามองเข้ามาที่ห้องนอนได้ครับก็จะเป็นมุมมองจากด้านข้างที่อาจจะเห็นเพื่อนบ้านหน่อยแต่ก็สามารถจะปิดม่านใช้ม่านแทนในส่วนของห้องน้ำก็ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะแพทฟังก์ชันเนี่ยมันจะเป็นที่เซ็นเตอร์เนาะข้างในก็จะมีอ่างอาบน้ำแล้วก็ชาวเวอร์แล้วก็โถส้วมอยู่ในห้องตรงนั้นแล้วก็มันจะมีอีกนิดนึงคือระเบียงที่เราเซตไว้เนี่ยมันออกไปตากผ้าได้นิดหน่อยหรือจะเปิดให้อากาศถ่ายเทอะไรก็ได้เสริมนิดนึงว่าตรงมุมนี้เองเนี่ยก็จะเป็นมุมทางฝั่งหน้าบ้านนะครับแล้วก็จะเป็นจุดที่เราจะพอเห็นบางส่วนที่มันเป็นส่วนของผนังที่เป็นเหมือนแผงเป็นฟินอะไรอย่างนี้นะแพทก็มีเจาะเหมือนเป็นหน้าต่างแล้วเปิดให้ลมถ่ายเทได้ใช่ทุกช่องที่เปิดไว้เนี่ยพยายามจะเจาะเอาแสงและเอาลมเสมอโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปดูชั้น3กันต่อครับตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้น3แล้วนะครับหลายคนอาจจะงงว่าทำไมโผล่มาจากห้องอะไรนะครับทั้งที่เมื่อกี้เราเดินขึ้นบันไดตรงนี้มาพอดีมาเจอเจ้าของบ้านคุณนัทนะครับแล้วคุณนัทเนี่ยก็พาเข้าไปดูส่วนของห้องพระรวมถึงเราไปเดินบริเวณดาดฟ้ามาแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวให้แพทกับคุณนัทเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าชั้น3เนี่ยมีฟังก์ชันมีห้องอะไรบ้างครับโอเคชั้น3จริงๆมันจะมีห้องพระที่อยู่ด้านหน้าเนาะข้างนอกก็จะเป็นระเบียงครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยในเลเยอร์ข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นห้องนอน2ห้องที่ทำไว้เผื่อสำหรับเด็กๆแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าพี่สาวคุณนัทใช้อยู่ห้องนึงเนาะครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็นที่ทำงานที่มันจะเชื่อมกับข้างล่างได้ที่มันจะแบบบันไดเดินขึ้นมาถึงข้างบนตรงนี้ได้พอดีครับแล้วอย่างห้องที่มันมีหน้าต่างในบ้านอยู่อันนี้เป็นห้องอะไรอยู่นะครับตอนนี้เป็นห้องฟิตเนสอยู่ครับตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเด็กเขาโตขึ้นก็จะย้ายฟิตเนสลงไปโซนชั้น2แทนแล้วก็ให้ลูกขึ้นมานอนตรงนี้ครับครับแล้วก็ฟังก์ชันตรงนี้ที่เมื่อกี้แพทบอกคือเป็นมุมทำงานใช่อันนี้คือของคนนัทเองเลยป่ะตอนนี้คือเป็นของภรรยาผมทำอยู่ครับแต่ว่าอนาคตก็คิดว่าน่าจะเป็นของลูกมากกว่าอันนี้คุยไว้กับคุณแพทตั้งแต่ตอนออกแบบแล้วครับว่าห้องนอนก็จะเป็นส่วนนอนส่วนตัวอะไรซะส่วนใหญ่แต่อยากให้กิจกรรมหลายๆอย่างดันออกมาเป็นแบบด้านนอกมากกว่าครับซึ่งจริงๆมันก็เหมือนกับที่แพทพยายามจะวางให้พื้นที่ส่วนกลางอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่เหมือนเด็กๆหรือคนทั่วไปได้อยู่ด้วยใช่ไหมใช่คือผมมาใช้พื้นที่ส่วนรวมตรงกลางร่วมกันมากกว่าแต่ว่าเหมือนก็ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์กันโดยตรงแต่ก็ยังเห็นกันแบบเหลือบตาเห็นได้ยินเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการสร้างความเป็นส่วนตัวได้มากขึ้นมากกว่าที่เขาจะเห็นกันตรงๆอะไรครับมีส่วนหนึ่งที่เราเห็นแต่ว่าเมื่อกี้เราลืมถามตอนอยู่ชั้น1ชั้น2นะคือดีเทลของตัวบัวที่ติดผนังเหมือนแพทดีไซน์ให้มันเหมือนแบบเรียบใช่ใช่บัวพื้นของบ้านเนี้ยจะทำไม่ให้มันยื่นมาจากผนังมันต้องฉาบลงมาแล้วเว้นช่องเป็นบัวไว้ก่อนแล้วก็เอาปูพื้นไม้เข้าไปชนแล้วก็ปิดไม้ให้พอดีกับผนังแนวผนังเลยแนวผนังโดยที่มันไม่ยื่นออกมาครับซึ่งอันนี้มันก็จะยากกว่าที่เขาฉาบชนเอาไม้วางเสร็จแล้วเอาบัวปิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เกิดทำให้เกิดความเรียบร้อยมากขึ้นครับมันก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่เก็บฝุ่นนะไม่มีฝุ่นเพราะว่าบัวเวลาที่มันแปะผนังอ่ะผมเจอที่ว่ามันจะฝุ่นมันจะตกอยู่ด้านบนเหมือนเป็นความหนาด้านบนใช่ครับแล้วเราก็ต้องนั่งเช็ดตรงนั้นนะแต่ว่าพอมันเรียบไปเลยมันก็ไม่มีที่ให้ฝุ่นอยู่เราก็แค่ถูพื้นธรรมดาแต่มองไปมันก็ยังดูมีบัวมีคิดอยู่ที่มันก็ยังดูสวยงามครับอย่างบัวฝ้าอย่างเงี้ยครับบัวฝ้าเราจะไม่ให้มันกลายเป็นบัวเนาะแล้วเราก็จะไม่ให้เอาฝ้าเรียบเนี่ยฝ้าฉาบชนเลยเราจะใช้ร่อง PVC ใส่เข้าไปก่อนให้มันกลายเป็นเงาอะไรเงี้ยวิธีเก็บงานก็จะง่ายขึ้นมันก็จะดูเรียบร้อยขึ้นเพราะว่าเวลาฝ้ามันมาชนอ่ะมันไม่ค่อยเรียบหรอกแต่ว่าพวกนี้มันจะมีวิธีเก็บยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นตัวช่วยได้หลังจากที่ได้เห็นบ้านไปครบเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะถามคุณนัทว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นกับสมาชิกในครอบครัวบ้างครับก็ปกติแล้วสมัยก่อนบ้านก็จะเป็นบ้านเก่าอะไรเงี้ยก็จะแยกกันอยู่แต่ว่าพี่สาวเขาจะไปอยู่คอนโดกันใกล้ๆที่ทำงานผมก็จะไปอยู่ตรงแถวๆตรงนี้ฮะปากซอยตรงนี้เรามีบ้านอีกหลังนึงแล้วก็พ่อแม่เขาจะอยู่บ้านนี้เป็นบ้านเก่าตั้งแต่ผมเด็กๆเลยแต่ว่าบ้านมันก็มีปัญหาเยอะครับพอมันเป็นบ้านเก่าก็เลยตัดสินใจสร้างใหม่ขึ้นมาสร้างบ้านเสร็จนี่ก็อยู่บ้านกันเยอะขึ้นนะครับที่ข้อความเปลี่ยนแปลงจริงๆเพราะว่าสมัยก่อนก็จะไปเที่ยวมากกว่าวันหยุดวันอะไรอย่างนี้ปีใหม่สงกรานต์ก็จะเน้นไปเที่ยวกันเป็นครอบครัวไปต่างประเทศบ้างไปต่างจังหวัดบ้างแต่เพราะตั้งแต่บ้านเสร็จมาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าวันหยุดเนี่ยเราจะอยู่บ้านกันเหมือนว่าอยู่แล้วก็แฮปปี้ขึ้นนะครับมันอยู่แล้วสบายขึ้นอะไรเงี้ยครับอย่างเมื่อกี้ที่คุณนัทมีเล่าให้ฟังหลังไมค์เพราะเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กันหรือการได้เห็นได้ยินกันมันก็ง่ายขึ้นใช่ไหมครับง่ายขึ้นครับเพราะว่าอย่างผมทั้งทำงานอยู่ข้างล่างตรงdining area ครับกาแฟลูกก็ขึ้นมาเล่นชั้น2อะไรอย่างเงี้ยเล่นกัน2คนแล้วเด็กเล็กๆเขาก็จะมีทะเลาะกันเถียงกันหรือว่าทำนู่นทำนี่ถ้าเกิดเขาลื้ออะไรอย่างเงี้ยเรายังได้ยินเสียงเรายังรู้อะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเสียงมันผิดปกติแล้วเราเดินขึ้นมาดูหน่อยได้อะไรได้มันก็ดีครับแต่ถ้าเป็นห้องแยกไปเลยมันก็เราก็จะไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรเขาทะเลาะอะไรกันมันอาจจะบางทีเราโฟกัสอยู่กับงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบรู้ช้ากว่าอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ถามแพทในมุมของเป็นซัมบิ๊กบ้างฮะมีไอเดียหรือมีมุมมองอะไรที่อยากจะแชร์หลังจากที่บ้านหลังนี้เสร็จเรียบร้อยครับคือเหมือนกับว่า
บ้านสวยมันเป็นเรื่องนึงเนาะแต่ที่เรารู้สึกแฮปปี้มีความสุขมากๆกับบ้านเนี่ยคือเรารู้สึกว่าแบบบ้านหลังเนี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวเขาอะดีขึ้นเขาได้อยู่ร่วมกันจากคนพี่น้องที่ย้ายออกจากบ้านไปอยู่ใกล้ที่ทำงานแต่กลายเป็นว่าสุดท้ายอ่ะพอมีหลานมีเด็กมีครอบครัวอะไรเงี้ยครับย้ายกลับมาอยู่รวมกันมันกลายเป็นว่าเราใจฟูเนาะเพราะเวลาเราได้ยินแบบนี้ทุกคนย้ายกลับมาอยู่ด้วยกันในสเปซเดียวกันในบ้านหลังเดียวกันอย่างที่คุณนัทบอกว่าคุณนัททางครอบครัวก็ดูมีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ยอันเนี้ยถือว่าเป็นความดีใจมากๆกับเวลาได้ยินอย่างเงี้ยฟีดแบ็กแบบนี้กับเจ้าของบ้านที่บอกกลับมาที่คนออกแบบครับ